ฮัลโหลยินดีต้อนรับนะทุกคนนี่ VTuber สไลด์น้ำแข็งเอกีนะคะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Hogwarts Legacy ของเราค่ะนะแล้วจะว่าไงดีล่ะ ก็แอบเป็นเกเรด้าสตรีมนิดนึงเนาะ คือจริงๆวันนี้ต้องเล่นสตรีมเกมอื่นทาง ทวิชนะ แต่ว่าเปลี่ยนมาสตรีมทางนี้แทน ไม่ไหวเลยฮ่อเสียงเงียบ โอเคนะเดี๋ยวเซตอัพนิดนึงไปกันเลยดีกว่า แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วช่วงที่ ช่วงที่ไม่ได้สตรีมนะฮะแอบไปเล่นมา แอบไปเล่นมาเล่นเป็นตัวเนี้ย เล่นเป็นเด็กบ้านฮัฟเฟิลพับไม่ใช่เด็กบ้านเดินคอนะฮะ เล่นจนเวลเยอะกว่าตอนนี้อีก ไปกันเลยดีกว่านะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เซฟปกติที่เราเล่นกันคือพอ พอได้มาเล่นบ้านต่างกันแล้วก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้วเนื้อเรื่องมันแอบไม่เหมือนกันนิดหน่อยนะฮะก็คือถ้าจะให้พูดจุดที่ไม่เหมือนก็คือถ้าเป็นบ้านเรเวนคลอบางบทพูดจะไม่เหมือนแล้วอย่างของบ้านเรานะฮะเราจะสามารถไปหาแจ็คดอได้เลยเพราะว่ามีเอลบ้านมาบอกเรานะฮะเรื่องแจ็คดอแต่ว่าถ้าเป็นบ้านเลเวนคอร์เนี่ยเราจะต้องไปหารูปปั้นนกที่หอคอยนกฮูกแทนนะก็เพิ่งรู้เนี่ยแหละว่ามันต่างกันก็อีกอย่างหนึ่งเราเจอวิธี วิธีที่สามารถใส่หมวกที่ค่าสเตตัสดีกว่าได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนทรงหมวกเดี๋ยวนะหมวกที่เราใส่คืออันนี้เนาะใช่ก็ผ้าพันคอแน่นอนว่า อุ้ยเอานี่ออกก่อนดีกว่า จะได้ดูชุดสวยๆแต่งตัวกันตั้งแต่ต้นเกมนี่นะอันนี้สวยกว่าเดี๋ยวแต่ว่าอันนี้มันมีค่าสเตตัสพิเศษนะเนี่ยค่าสเตตัสพิเศษคือใช้ความฟิงโก้แล้วแรงขึ้นคือต่อให้ดีเฟนส์มันไม่เท่าเอาค่าสเตตัสพิเศษดีกว่า นอนเหมือนเดิมวิธีง่ายๆก็คือเราก็แค่ไปอัปเกรดอะไรนะเราแค่ไปอัปเกรดเสื้อตัวในก็จบแล้วค่ะเราอัพได้มีของอัพอยู่แล้วนะหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามีของอัพหรือเปล่าแต่ไม่มีเราก็ไปหาได้นะฮะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอดูเควสก่อนนะมีของ Professor Sharp ที่เรายังไม่ได้ทำเพราะว่าอะไรก็จำไม่ได้เดี๋ยวลองไปดูก่อนนะฮะว่า Thunder Blue เนี่ยทำไมเราถึงทำไม่ได้นะรู้สึกว่าเราน่าจะมีสูตรแล้วสิหรือว่ายังไม่ได้ซื้อสูตรนะ
อ๋อโอ้เรายังไม่ซื้อมาโรสวีทด้วยนะเนี่ยรู้อะไรไหมมีERด้วยมิสเตอร์เอ้ยรอแป๊บนึงนะไม่รู้ว่านกอีกตัวอยู่ที่ไหนนะเนี่ยนกหาตัวยากนกอยู่ไหนนกเอ๊ะอ๋อเรามีนกแค่2 ตัวลืมไป อุ้ย ผิดไปแล้วนิกเตอร์ขอโทษด้วยอ่ะเอาข้าวไปนะมันลองกิ้วด้วยแล้วก็น่าจะมีนิฟเลอร์อีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้กินข้าวอยู่ไหนเราอยู่ไหนไปทางด้านขวาชอบตรงที่มันเลยเนี่ยตลกดีเอาอย่างนี้แก้วตาโพนไปดูสิตัวนี้จะเลยไหมเก็บไม่เลยด้วยมารยาทดีอะเรา มีแต่นิฟเตอร์มั้งที่เลยนะฮะนี้ถ้ามีโอกาสต้องไปจับมูลคาร์บมาเพิ่มแล้วก็ตัวนี้ด้วยพับสกีนก็นกดับเบิลโนทำไมเราถึงยังไม่มีแบบนั้นเลยอุ้ยกดผิดอีกแล้วโอ้ my เรื่องไหนเรื่องก็ไม่ใช่เรื่องก็ปลูกเพิ่มเดี๋ยวก็ขึ้นละแมนเบรก
ต้องเก็บทุกอย่างละขวดนะฮะเพราะว่าเผื่อมีเควสที่ชาวบ้านขอยาเราเจอบ่อยแหละที่ชาวบ้านขอยาแต่เราไม่ถือไว้ไงนี้ดูน้ำยาแต่ละอย่างม่วงแดงขาวตัวมันก็แดงเหมือนสีน้ำยาข้างในขวดจริงๆนะเนี่ยอันเดอร์บลูเนี่ยบอกเลยว่าของดีมากๆต้องเอาไว้ใช้ตอนต่อสู้เลยนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราได้ต่อสู้แน่ๆเนตตี้ชวนเราไปเนี่ยไม่เคยหรอกเนตตี้ In the Shadow of Bloodline อ้าวมาแล้วเหรอ In the Shadow of Bloodlineไอ้ฮะเราจะไปทำเควส In the Shadow นี่ยังไม่ใช่เควสหรอกมันก็เป็นเนื้อเรื่องนะจะไปทำ In the Shadow of Bloodline กันแต่สัญลักษณ์เควสแปลกนะฮะเป็นเควสแบบที่ไม่เคยเจอมันเป็นเควสเหรอRevelio. ข้างบนนั้นมีหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ปลดเลยด้วยนะฮะโอ้อันนี้ด้วยที่ไหนอ่ะอ๋อในถุงอาหารนะฮะ Revelio. นี่ไงปิ๊งโอ้จัดเป็นบรรยากาศฮาโลวีนด้วยนะฮะในห้องอาหารนอกจากนั้นฮัลโหลตามมาดูอาหารบนโต๊ะก็แบบมีฟักทองมีอาหารส้มๆเอ้าไม่ใช่ฟักทองด้วยนะเอ๊ะเป็นไก่งวงย่างมั้งฮะใหญ่ขนาดนี้น่ากินดีนะเนี่ยแต่แปลกที่ไม่มีฟักทองอ่ะไม่กินฟักทองกันหน่อยเหรอพายฟักทองอะไรอย่างงี้เฮ้ยอันนี้เมนูนี้นะฮะอะไรสักอย่างคราวน์เรา เคยเล่น The Sims เป็นเมนูที่ทำบ่อยมากใน The Sims แล้วรู้สึกว่ามันสวยดีนะแต่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเขาทำออกมาทีเขาจะทำชิ้นใหญ่ขนาดนี้ว่ามันเป็นแค่ชิ้นเล็กๆนะเกือบวิ่งเลยนี่ไปทำเควส Anything to do with the dark art should be avoided. It's อย่า too ไป risky. ยุ่งกับศาสตร์มืด Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. มันคุ้มนะ I can't agree. ที่จะเสี่ยง And I'll not เห็น say a word ด้วย more. ไม่ได้ I'm ไม่พูด sorry. แล้วพูดแค่นี้ I won't give up. ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ What were you and Ominous พวก speaking นายเถียง about? อะไรกัน He's นะ being ridiculous. Apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. ฉันก็สนใจศาสตร์มืดเหมือน The กันนะ dark arts do pique my interest. There's more to dark magic than people realize. ศาสตร์มืดนะ The ไม่ได้ Gaunts know มี this แค่ข้อเสียนะ better than พวก most. ก้อนรู้ Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. บางทีฉันอาจจะพูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ออมินิสไม่ค่อยชอบครอบครัวของเขา
ไม่ใช่ที่ฉันอาจจะพูดมากเกินไปออมินิสเนี่ยไม่ค่อยอยากน่าจะไม่ค่อยอยากให้คนรู้เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเท่าไหร่งั้นไม่ต้องบอกก็ได้ You needn't tell me if ถ้า you ไม่อยาก don't บอก want นะ to. If I were you, เฮ้ยถ้าฉันเป็น I'd be เธอ begging นะ for more details. ฉันจะขอให้เล่าให้ฟังเพิ่ม It's not that I'm not interested, ก็ไม่ใช่ว่าไม่สน and you ใจ can certainly trust me แล้ว if you ก็ want to tell me เล่าให้ anything. ฉันฟังได้ Ominous นะ learned dark magic from his parents. ออมินิส Are you familiar with the Cruciatus curse? เรียนศาสตร์มืดมาจากพ่อแม่เขารู้จักคาสารู้จักคำสาปครูชิโอไหมจำไม่ได้ภาษาไทยมันใช้อะไรนะนี้คำสาปเสียดแทงเหรอแต่จำได้แต่ว่ามันเป็นคาถาทรมานคนนะฮะรู้จัก Crucio, correct? Crucio The ใช่ไหมล่ะ Cruciatus curse, also known as the torture curse, inflicts excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. How horrible. Poor Ominous, he was only a child. He shouldn't blame himself. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. ก็คือ Ominous เป็น trusts เด็ก me, บ้านโซโล่ไปแล้ว and นะ more ฮะ often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. โอเคเพื่อนมีแค่นี้ I'll make Ominous understand. He'll change his mind. ดูมั่นใจนะเรามั่นใจมากเลยด้วยแล้วก็เดี๋ยวนะฮะตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นตอนกลางคืนเพราะงั้นเราก็สามารถใช่ไหมมันกลางคืนปะใช่ก็สามารถไปเรียนวิชา astronomy กันนะเพราะว่าดูดาวมันต้องดูกันตอนกลางคืนนี่นะฮะเริ่มคาดได้เลยไม่ต้องรอโอ้ And your reading is The Dragon. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. ว่าไงอเดเลดที่ลุงหายไป Ladies, สาว Professor สาว Shah. astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. อะไรนะนี่นะนอกเรื่องนิดนึง Still don't have your own? แต่เดี๋ยวค่อย You เล่า can't be ให้ a new student forever, you know. You can share with ไม่มี Mr. กล้องเหรอ Taka. งั้นก็ยืมของคุณตะกาเอาว่าไงนายที่เรียนวิชาปรุงยาด้วยกันนี่นะ Here, I can adjust that for No, you. no, bring it into focus on ให้ your เขาปรับ own. เองสิเรเบยนี่นะเรื่องที่จะบอกคือขนม Now มา I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? ผมว่าเธอจะ Professor, ตั้งใจฝึ it's ก freezing out.
นอกคลาสนะ Mere cold Em ăn didn't nào? stop the great stargazers of the past. ทำไมอา Look จารย์ดูไม่ only หนาว to อยู่ the คนเดียวเลย astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed ดูสิ millennia เราใส่กัน ago ตั้งหลายชั้ on น the very self-same stars above us. นักเรียนแต่ละคนใส่ประมาณ Is 3 that ชั้น clear? 4 ชั้นนะฮะอาจารย์ใส่แค่ 2 ชั้น แต่ทุกคนแบบหนาว Dismissed. อาจารย์นิ่งมากคือสนม Hello. I don't believe we've met officially. ขนม I'm Amit. เอา I'm ฉันชื่ออมิต something นะ of เรา an ยังไม่เคย astronomy buff. คุยกัน Hello, Amit. ฉัน It's ชอบวิ nice ชา to meet นี้ you. Did I Oh, hear Amit. Professor Shaw say that you don't เห็นอาจารย์ have บอก your ว่า own telescope? ไม่มีกล้องส่ I องดาว have เหร a อ spare one you could borrow for the rest มี of ให้ยืม term. นะให้ยืมได้ทั้งเทอมเลย เอ๊ะคุณ That's น่าใจ very ดีจัง kind of you, Amit. แต่ Are you นาย sure ไม่ you ใช้แน่ won't เหรอ need it? I'm certain. ไม่ It's ใช่ my old one. I มันเป็นกล้องเก่า finally ฉั got น my hands on the new Celestia เพิ่ง Contemplo. ได้กล้องใหม่มา You've heard of it, I assume? I mean, of course you have. It's only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, I thank you, Amit. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. ต้องอ่านหนัง Come สื find me อ there afterwards ไป and หยิบกล้อง bring เอา the ด้านล่าง telescope. There's something I want to talk to you about. ก็เลือกขนมที่ซื้อมาฮะที่แรกมันคือขนมแบบขนมไม่ใช่ขนมจีนอะไม่ใช่ขนมจีนน้ำยานะแต่เป็นขนมแบบจีนผงเทียมชิกอะไรสักอย่างเราเห็นว่ามัน It's a dog, isn't it? ด้านฝั่งหนึ่งของขนมเนี่ยมันจะเรียกว่าอะไรดีมันประทับลายไว้แล้วลายมันมีรูปใบ5 แฉกด้วย เขาก็ไม่ได้บอกว่ามันใส่นะแต่มันคงไม่ได้ใส่ใช่ไหมมันคงเป็นใบไผ่ใช่ไหม ใบ5 แฉก The เนี่ย constellations are beautiful. Not sure they're worth dying of a cold for, but they are beautiful. มันสวยนะก็ไม่รู้ว่าสวยพอจะทนหนาวตายมานั่งมองมันได้หรือเปล่าแต่มันก็สวยเลยนี่ใครอ่ะ Not sure what you can learn from Adelaide. these astronomy tables that you can't learn from a cup of tea leaves. วันนี้ดูจะชอบวิชาอีกวิชาหนึ่งมากกว่านะวิชาทำนายเอาว่าไงเพื่อน Professor Shah's just about as cold and distant as the bloody stars she wants us to Yeah, chart. Ugh, not how I wanted to spend my evening. บ่นเพราะว่า Revelio. นี่นะฮะปึ๊บแล้วก็ Confringo. This was his old telescope. Looks practically brand new. เนี่ยเหรอเทเลสโคปเก่า A pristine Don't night mind for that I- stargazing. Do not let it be wasted. คืนนี้ดาวสวยนะอย่าเสียเวลาล่ะ Professor Shaw, I'm interested in learning more about astronomy. It is increasingly Adan rare to yak find a riyan student who seeks du after dao things phơm à? celestial of their own accord. แปลก But จั if ง you นะ truly ปกติไม่ desire มี to นักเรียน chart ส the นใจข courses นาด of นี้ the หรอก cosmos, you must rid your mind of the terrestrial babble of others. We ourselves are not unlike blank star charts, you แต่ know. เอาจริงๆต่อให้เขาใส่แค่ Empty 2 อัน canvases waiting to be ถ้าเขาก็ดูหนาว inscribed กว่า with ผ้านั all กเรีย that น the นะฮะ universe has to offer. Do you understand? Thank you, Professor. I look forward to stargazing. I am glad to hear it. Should be a stellar night for it. อีฟนายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง The perfect night for... อ้าวสวัสดี I have the telescope. It's Like nicer Mama than na. I'd expected. I Mà would đu not mày của offer a Hichi gì? prospective stargazer a third-rate lunoscope. But there is, something else. อ๋อ Yes. ฉันมีข้อแม้นิดหน่อย What is it? ข้อแม้ You อะไร remember those astronomy tables Shaw was going on about? จำโต๊ะ It ดู just so ดาวที่อา happens จารย์บ I've อก been ได้เป reading ล่า up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. มันน่าจะมีอยู่โต๊ะห I นึ่งในฮอกวอตส์ believe นะ we could มัน use มี it มา to กกว่า find 1 โต๊ะ hidden นะ constellations. And Yeah, you I need enjoy someone her, to help you Jamila. find it. I do. Are you in? No one yeah, from the I'm going to Gobstones her. Club will go Apa? with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards.
Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise. Oh, no need to convince me. Let's get going. Brilliant. ไปกัน You won't regret it. ได้แต้ม Shall we? ต้องการ EXP เร็วช้า The table is on a castle wall ahead. Look for a stone platform, something that doesn't quite belong. We'll know it when we see it. Onwards we go. Some say the locations of the tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing. มีของที่เรา It is nice having a fellow stargazer to explore ดี with. จังเลยนะที่มีเพื่อ Happy นมา to ดู be ดาว here. แล้วเนี่ย It is good to leave the classroom now and then. ได้ออกมา It's ดูดาว not นอก that คาดพอดี creepy out here at night, is it? The Gobstones Club are coward. Here I ที่นี่ am, มืดๆมันไม่เห็นจะ charging น่ากลัว ahead. เลย คน Oh, ใน why don't you lead the way? ขับกอล์ฟสโตน If you're sure. ก็เป็นแค่พวกขี้ขาดเธอนำทางไปสิ เอ๊ะ ไหนบอกไม่กลัว Amit, could อา I มิ ask ถามอะไร you หน่อยได้ something? เปล่า Oh, เออ certainly. ถามสิทำไมถึงชอบ Why ดู are you ดาว so เหรอ fascinated with stars? I suppose because there is so much to learn about them. ชอบดูเพราะ I mean, ว่า there ได้ is เรียน plenty รู้ to เยอะ learn about a lot of subjects, but astronomy seems limitless. Always something new being discovered. They are forever Wow. discovering new moons and stars. In fact, they discovered a new planet just 50 years ago. 50 ปีที่แล้วเจอดาวดวงใหม่ Actually, that's all I wanted to know. Oh, very well then. เรื่องโต๊ะน่ะไม่ต้องถามหรอกเดี๋ยวก็เห็นเอง A little formal. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned Oh, about. เก่ง of จริงอยู่ course. นี่เอง It's just not as tidy as I expected. Confringo! Revelio! รีบกำจัดหลักฐานก่อนที่เขาจะเห็นนะคะว่ามีอ More ย่างนี้ cobwebs. Ow. You don't think any spiders might เขา be เห็นได้ lurking ไง about? เราทำลาย Oh, หลักฐานนี้ไปแล้วนะ no. Not this close to the school, Amit. เธอคงไม่คิดว่าแมงมุมมันอยู่แถวนี้ใช่ไหม ไม่หรอกอามิสมันคงไม่อยู่ใกล้โรงเรียนขนาดนั้นหรอก มันคงไม่กล้า นี่นะฮะห้องที่เราเคยเห็นมา The constellation should appear near the center of your view. สนุกดีนะ I was เหมือน right ทดลอง about อะไร the สักอย่าง tables. นะฮะ They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable. ว้า Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Whatever you say, Amit. Whatever you say. แบบไม่ค่อยเชื่อ Oh, you wait. You are going to be quoted saying just that. This is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. And if I have ever seen one, it's you. Oh, and about my old telescope. Don't bother returning it. แล้วกล้องอะ You นะ should ไม่ keep ต้อง it. คืนฉันก็ That's ได้ quite ให้เลย generous. Thank เฮ้ย you. ให้เลย You're จริงดี welcome. ใจดีจัง It has goblin cut glass and a gobbledygook inscription. I'm practically fluent in gobbledygook, you know. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Anyway, glad our adventure was a Wow. success. I will see you soon. โอเคฮะ ได้เวลาไปเจอกับนานเนี่ยปีแล้ว มานัตตี้จะชวนเราไปไหนอะนัตตี้วาร์ปไปเลย หวังว่าจะไม่ต้องรอเหมือนกันนะ เห็นเขาบอกว่า นัดไปว่าอะไรนะ หลังมืด แต่นี่มันน่าจะไม่ใช่แค่หลังมืดแล้วอะมันเกินมืดไปไกล ดูสินัตตี้ Psst, over here. โอเค Quietly. อันนี้ก็นับว่าหลังมืดนะฮะ I am glad that you received my owl. We ดี need ใจ to นะ stay ที่มา low แต่ and ว่า remain เราต้อง quiet. เงียบ Hattie, ๆไว้ what's going on? เกิดอะไรขึ้นแน่ Why นั are ต we all ตี้ the way out here? As promised, I did some investigating to find out what Harlow is up to. I followed him to the Hog's Head. I noticed him reading a letter. All I could see was that it was signed by and bore the seal of Victor Rookwood.
And one other thing. Harlow mentioned you to นาน his มากจน colleagues. จำไม่ได้แล้วว่าฮารุ They did not mistake you for someone else, did they? พวกนั้นน่ะพูดถึงเธ They อ didn't. ด้วยนะพวกนั้นไม่ Rookwood ได้ and Harlow are after me. Why did you มอง lie ผิด to ใช่ไหม me? ไม่ถึง And โกห what ก do ฉั they นน่ะ want with a Hogwarts เพราะเขาต้อง student? การอะไรจากเด็กเขา Professor ว่า Fig told me to keep things quiet. ศาสตราจารย์ฟิกบอก But ว่า I know I ฉัน can ต้อง trust เก็บ you, ความลับ Natty. ไว้แต่ฉัน Rookwood and คิดว่า Harlow เชื่อ want คุณได้ something Professor เชื่อ Fig ได้ and ไง I found at Gringotts. อ้าว When เขา were ก็ you เล่าให้ at คนนี้ฟังด้วย Gringotts? Just before I came to Hogwarts. In fact, it's why I was ก late ลาย to เป็ the นจะเปิด sorting ให้คนอื่น ceremony. ฟังหมดเลย The เนาะ portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's เล่าให้ one คนอื่น more ฟังหมดเลยนะ thing. ฮะ It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. What does that mean? I'm still learning, but I can see traces of it, and I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to take in. It is. คือเล่าให้เซบาสเตียน And I ฟัง will เข้าใจ have นะ more เพราะว่า questions. เขาช่วย For เรา now, ไว้แต่ว่า it's safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of เขาไม่ได้ us, ช่วยอะไรแล้ว to นะ all of us, and we can help to บอก take เขา them จะดีเหรอ down for good. That letter is the tangible ขนาด proof กับ that Officer ศาส Singer ตราจารย์ needs. วิส It ลี is ย์ยัง why ไม่ I บอกเล followed ย Harlow here, and why I wrote to you. I need your help to retrieve it. I'll help you find the letter, Natty. I'm งั้น glad ก็ to ไป hear หาจด it. หมายกันเถอะนะตี้ First, we must access the castle keep. I'll check the main gate, see if you can find another way in. I do not see any guards, but we should still try to be as quiet as possible. Harlow is here after all. Revelio. ก่อนที่จะไปไหนไปยิวก่อน Accio. อ๋อ Incendio. Accio. Wingardium Leviosa. โอเค Revelio. ก็มีเหตุนิดหน่อยนะฮะไม่มีอะไรละมั้งแต่คือปีนขึ้นไปได้อะเพื่อไปทำ Marine Trial ยังไม่ท Lumos. ำไอ้จุ้ยนะไปเลยเจ้าลากเจ้ารากไม้ Revelio. แล้วมีของไอ้เก็บนะก็ของให้เก็บอีกเยอะเลยตรงนี้ เอามา เอาตั้งมาWhat เสียงเหมือนสัตว์ประหลาดอะไรสักอย่างเลยนะคะอะไรอ่ะ อ๋ออ้าวสวัสดี Confringo. Leviosa. Descender. นี่เรามีเจ้าที่เฝ้าของด้วยเหรอเนี่ย Revelio. อืม I wonder what that does. อืม Expelliarmus. เอ้ย ไม่ใช่ Oh, that didn't work. That did it. นี่ก็วิงการ์ดวิโอซา Wingardium Leviosa. ออกมาเลยเอ้ยน่าเศร้า Accio. เอ๊ะมันเบี้ยวไปแล้วมันเบี้ยวไหนเขียนให้หายเบี้ยวก่อนเขียน Wingardium Leviosa.
อะไรเอ่ยดูโซล่าของเกิล Levioso. มันหมุนด้วยอ่ะ Revelio. I need to find a way into the gatehouse to open the gate for หา Natty. ทางเข้าไปให้ได้เพื่อเปิดประตู Confringo. Revelio. มันจะมีของให้เก็บนะคะตรงไหนใช่ป่ะใช่ด้วย Dead end. Must be another way in. คือจริงๆก็อยากให้น้อนเป็นสาวแว่นนะคะแต่ว่ามันไม่มีแว่นสวยๆเลยนี่แว่นอะไรเนี่ยแว่นประหลาดอ๋อใช่ลืมไปเลยนี่เอ๊ะไม้กวาดทรงใหม่นะอันนี้อะไรMerlin Trial เพิ่มที่เก็บของโอ้ยอดไปเลยฮะ Merlin Trial ต้องทำบ่อยๆแล้วเพิ่มที่เก็บของแฟชั่นฮะว้าวนี่แหละที่ต้องการนี่ก็มีของขวางอยู่นะฮะเราต้องหลบมาก่อนมานี่มานี่มันติดแล้วอะไปดันนิดนึงน่ะให้หายติดนะนี่กวนมากเข้ามามันควรอ่ะอ๋อเดี๋ยวนะหรือว่าเราต้องใช้วิงการเดียมเรวิโอซ่าอย่างเดียวมาออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาเอาวะขึ้นมานิดนึงอย่าเยอะเกินมาใส่ออกเอ๊ะออกมาแล้วฮะออกมาแล้วเอ๊ะไปเริ่มฟังทางThat looks as if it might raise the gate. ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันต้องเขียนโน้ตนี้แต่พวกแกไม่ฟังที่ฉันพูดฉันบอกว่าให้ดันประตูเปิดไม่ใช่ระเบิดประตูถ้าฉันเห็นระบุ ถ้าฉันเห็นประตูระเบิดอีกแล้วก็แกตายแน่เปิดประตูนะฮะ Well done. I will be right up. เยี่ยมมากเดี๋ยวฉันขึ้นไป I knew you could do it. This รู้ way. แล้วว่าเธอต้อง I will ทำ get ได้ the door. มาทางนี้รอไปก่อนนะเนตตี้นี่เนตตี้นี่ก็คือรอให้เราไปทำทุกอย่างจนเสร็จนะแล้วก็ แล้วก็มาสั่งงานเราหน้านี้เราอยากดูนะไฟดับมาไฟดับด้วยจริงๆแล้วในห้องสมุดมันจะมีห้องลับอยู่ห้องหนึ่งนะไอ้นี่มันกลับมาได้ไงอะเราออกไปแล้วนี่นาตี้ That is the main key. My guess is that we'll find Harlow and the letter inside. เราน่าจะเจอฮาโร่กับจดหมาย We'll ข้าง need ใน to นั่ be นแหละ careful once we ต้องระวัง get. ตัวนะ I hear them. ฉันได้ยินเสียงพวกนั้นหลบก่อนเร็วหลบ Restrain the beast!
ฮิปโปกริปว้า Highwing. Do you know that ไอวิง hippogriff? อ้าวรู้จักโปกริปตัวนั้นด้วยเหรอ Very well. New plan. I get the evidence and you free that hippogriff. Agreed? This is our chance. Go! แล้วนี่ก็แอบเข้าไปคนเดียวอีกแล้วนะ ปล่อยให้เราหาทางอื่น Lost it. ต้องหางานเพิ่มให้เราอ่ะนัตตี้ไม่อยากจะมากับเธอเลย แต่ทำไมต้องบอกความลับให้ด้วย Revelio. I hope Natty stays out of trouble. Revelio. ที่เหมือนอ๋อนี่ไง ของที่ให้เก็บได้ ข้างล่างก็มีของด้วย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ลงไปไหม Accio. Wingardium Leviosa. ความสูงนี้ไม่พอ Leviosa. เดี๋ยวบีบหัวสู้ Not the safest place to sneak into. ดูเราไม่ค่อยปลอดภัย Revelio. เฮ้ย เฮ้ย เกือบไปแล้วตัวเรา Hogwarts is very... Lucas to tell us. Revelio. มีคนหนึงอยู่ชั้นนี้หรือเปล่านะ ไม่มีนะ Confringo. ไม่มีใครเห็นเรา Lucas to tell us. Revelio. เฮ้ยหลบ Oh, I'm going to enjoy this. สนุกแน่ไม่เห็นเราซะหน่อย I've heard centaurs quite. อ้าวตายแล้ว ตายแล้วทำไม อะไรกันตกหน้าผาตาย น่าเศร้าไปหน่อยไหม น่าสงสารเขานะฮะ Alohomora. มารู้เลยนะ Revelio. เอ๊ะทางไปต่อไม่ใช่ทางนี้เอ๊ะ เอ๊ะ ไปไหนอ่ะ ดูแล้วน่าจะเป็นข้างบนนะอ๋อเอ๊ะอ่ะแล้วเราจะขึ้นไปยังไงอ่ะ อืมหืมไม่ได้ขึ้นทางนี้ได้ไหมไม่ได้เอ๊ะก็ขับออกไปทางขึ้นอื่น Revelio. ก็ไม่เห็นนะอ๋อ นี่ไง มัวแต่มองสมบัติอยู่นะฮะ โอ้ ฮัลโหลฮะ Natty's คุณ having an ส easier แตน time of it. มัวแต่มองสมบัติอยู่ไหมเฮ้ย ดีนะ Alohomora. เราได้มาแล้วอโลโฮโมล่าเลเวล2ไม่ต้องมาซ้ำหรอกนะได้เลย Revelio. เก็บเก็บเก็บนี่ได้เสื้อผ้าใหม่เพิ่มมาเยอะเลยนะไหนดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจ มีแต่ของที่ใส่ไม่ได้
แต่จริงๆอันนี้รู้สึกว่าเอาไปใส่เทรดเพิ่มก็ได้เหมือนกันนะเนี่ยแต่เทรดเลเวลมันไม่สูงพอเราต้องได้ของทองฮะทานมื้อเย็นก่อนไปแล้วเนื้อนั่น ทานแล้วฮะกินขนมด้วย ว้าวอะไรอ่ะ You're going home in a wooden box. กลับเป็นศพแน่ Stop that. Closer. ไป He'll pay. Allow me to. จะให้เราจ่ายอะไรนะอ๋อปฏิเสธ Sender. ลงดินไปเลยค่ะไป แต่น่าเสียดายตรงที่ว่าเราก็ไม่ได้ตังค์นะมันก็ลงไปพร้อมเขานั่นแหละ แต่ว่าวิธีให้เขาตกจากชั้น2ไปเนี่ยเป็นวิธีที่ตายเร็วสุดแหละ Revelio. Confringo. อย่ามาห้ามเราเก็บของ Revelio. เอาของมาบังก็ไม่มีประโยชน์จะบึ้มให้หมดตุ้ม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 เอ๊ะเดี๋ยวนะมันมีทางไม่ขึ้นกับทางตรงนี้นะเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อน Confringo. โอ้อันนี้เป็นทางลับได้ไอเทมลับ Revelio. สูงขนาดนี้ใครเห็นก็ว่าตายเราไม่ได้ให้ลงตามปกติเลยนะไล่คาถาเพิ่มแหล่งโน้มถ่วงลงไปตูบแอสตริดเฝ้าของให้ฉันทีนะถ้าเกิดฉันหายตัวไปเนี่ยก็ตกเป็นของเธอหมอนั่นมันโกหกเราเอ๊ะแล้วก็เอาของเราไปฉันก็เลยไปเอาของคืนมาแล้วก็เอามาซ่อนไว้ตรงนี้รู้จักกันมา20 ปีแต่ทำเหมือนพวกเราเป็นคนโง่เอ๊ะแมนเฟรดใครก็ไม่รู้ Revelio. เอาว่าไงไฮวิงไม่เป็นไรนะเราไม่คิดจะแกะให้เขาก่อนเลยเหรอกระโดดขึ้นเลยสบายจังนะเนตตี้โอ้โหฝนกำลังตกหน้าเปียกเลยนะเดี๋ยวเข้ากิปโปกิฟไม่ครบนะฮะบอกไม่ขี่ไม่ได้ช่วยอะไรฉันเลยนี่แต่ว่าไฮวิงใจดีนะฮะช่วยเราเฮ้ยเพื่อนให้เราถือคนเดียวไม่ไหวนะแบกไว้ให้หน่อยสิ เมื่อกี้มีไล่อวดาคิดับลามด้วยนะนี่ได้ขี่กิปโปกิฟแล้วนะฮะแต่เราก็ยังรู้สึกว่าไม่กว่าดูเร็วกว่านะ Must be returning from an unscheduled run. ยังอัปเกรดอะไรไม่ได้ด้วยนะฮิปโปกริปเนี่ยบินไปน้องไฮวิงดี
รียกน้ำหน่อยเรียกน้ำหน่อยเอ้ยเป็นยังไงเป็นยังไง I wonder if anyone can see us from the castle นี่ เกี่ยวน้ำนิดนึงทำไมนะเนตตี้เขาไม่ได้ยอมให้เธอขี่หลัง แกล้งเนตตี้อ่ะแต่เนตตี้ชอบใช้งานเราปล่อยให้เราลำบากเรื่อยเลยขี่ได้แล้วไม้กวาดก็ไม่จำเป็นเราว่าไม้กวาดเร็วกว่านะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ How exciting สนุกจัง Oh, it was exhilarating, wasn't it? I wasn't sure we were going to make it out นึก alive. ว่าจะตายแล้วซะอีก There was no need to worry ไม่ต้องห่ว I งหรอก had it all under ฉันควบคุม control ได้ทุกอย่างไม่เห็นจะทำอะไรสักอย่างเลยเนตตี้ Summoned it กล้า straight พูด out of Harlow's hands I will say I did not expect to see him cast the killing curse ไม่นึ at กเลยว่า us เขาจะ He ไล่ won't คา forget ถา this จะฆ่าเรา Be ด้วย on your guard Of course. What did the letter say? That Rookwood's แต่ looking จดห for มาย a บอกว่าไง phoenix ลูกโว Not ลูก sure วู where ตาม he หา will ฟิ find นิก one อยู่ไม่รู้จะไปหา But ที่ it ไหน also included Harlow's orders to inspect that castle for the poachers enough to connect Harlow to the crimes I shall deliver the ก็มี letter to คำสั่ง Officer ให้มา Singer She'll have to do แอบ something ดู when she สัตว์ sees ในโรง it เรียนเราด้วยนะคะใน Now ฮอกวอตส์ tell น่าจะให้ me มา where ที่ did you ไปนั่นแห meet ละ these hippogriffs I've only met Highwing before. Poppy introduced us. Poppy Sweeting knows a hippogriff Of course she does Poppy will be relieved to know that Highwing's safe I came to the right person for help My mother will be worried I ข must อโท go ษนะคะไม่ชอบเลยเนต Seek ตี้ me เนี่ out ย soon I shall have คือ much กว่าเรา to จะ tell ส you นิทกับไฮวิงนะเราต้องมีเขาเรียกว่าอะไร เราต้องคำนับให้ไฮวิงด้วยนี่มาถึงก็ขี่เลยใช้งานเราอีกต่างหากไอเทมอันล็อกแมปลืมใช้เลยอ่ะลืมใช้เลยอ่ะลืมใช้น้ำยาไม่ว้า I have learned of a wizard who is being harassed by Harlow He may be able นี่ดูสิเราเพิ่งกลับมาถึงปราสาทได้แป๊บเดียวจะใช้งานเราอีกแล้วนะprovide the evidence we need to take Harlow down We should speak with him together Meet me at his home นี่ไงเขียนจดหมายมาก็สั่งเราอ When ย่าง you เดี have ยว a เลย moment, please stop by the room of requirement. Deke tells me he has something to share with you. I assume you have news regarding the goblin you mentioned. Why don't we meet Revelio. to discuss that and our next steps? กลับฮอกวอตส์นะไปหาดีก่อนดีกว่าดีคือ astronomy wing มีอะไรIke of House Elf Hall of Herodiana อันนี้คือ Summoner Court ไม่เล่นด้วยหรอกนะ อันนี้คือMurky Depths นะน่าสนใจนะก่อนแล้วกันไปหาดีก่อนดีกฮัลโหลดีกนะดีกสรุปแล้วเลยยังไม่ได้ไปซื้อมันดีกอยากคุยด้วยหน่อยว่าไงดี Hello, เรื่องอะไร Deke. Professor Weasley said you wanted to tell me more about the loom. Hello. Yes, about that. Deke has had a thought. He... เอ๊ะเดี๋ยวนะ เราแค่คุยกันเฉยๆเอ๊ะมันเปิดให้เราเฉยเลย
Oh, seems the room thinks you need more space for your เหมือนห้อง beasts. จะคิดว่าคุณ As Deke was อยาก saying, ได้ที่เก็บ he's had a สัตว์เลี้ยง thought. เพิ่มนะ Now, Deke knows how you can test the item of clothing that you enhanced in the enchanted loom, and perhaps help an old friend in the process. What do you mean? A house elf named Tobbs works for his master, retrieving leech juice in a cave near Hogwarts. ท็อปสกิลอะไร Tobbs' กับ master doesn't let him leave the cave, and Deke knows the cave is infested with spiders. That sounds awful. It is. Deke hasn't heard from his friend for a while now. ทีกไม่ได้ยิน As ข่าว the จากเพื่อน item you มา wove นาน in the แล้ว loom has เอ้ย an มาสักพัก enchantment แล้ว that might be useful, Deke thought you could test it whilst checking on Tobbs. อืม I understand. Leave it to ได้เดี๋ยว me, ไปหา Deke. ท็อป I'll find Tobbs for you. Oh, thank you. Please let Deke know what you learn about Deke's old friend. แต่ก่อนหน้านั้นก็จริงๆเรามีของต้องไปซื้อเยอะเลยนะเนี่ยที่เดี๋ยวเราต้องไปซื้อของก่อนนะของจำเป็นด้วยแล้วของที่ต้องขายก็ต้องไปขายด้วยทีนี้เนี่ยเราก็จะปล่อยไปนี่ แล้วก็ปล่อยตัวนี้ไปด้วยจริงๆเรารู้สึกว่าอยากให้มันอยู่ที่อื่นนะแต่ว่าตอนนี้อยู่ตรงนี้ไปก่อนแต่เดี๋ยวเราต้องกลับไปซื้อของขายของกันนะฮะเดี๋ยวค่อยมาดูแลพวกนี้เนาะเราต้องไปซื้อของขายของว่าดูสิผ้าคลุมใช่ไหมเมื่อกี้เห็นอยู่ผ้าคลุมPetrificus Totalus ตีแรงขึ้นจริงๆไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เลยนะ Petrificus Totalus เนี่ยก็เมื่อกี้มีอะไรนะไม่ทันได้ดู Face Wear ก็ไม่ใส่อะไรนะฮะไม่ให้น้องใส่แว่นนี่คือแบบ มันมีในเด็ดลองดูนะมีแว่นสวยๆแล้ว อุ้ยสวยมากเลยสวยจังเลยมองไม่เห็นตาน้องเลยให้ตายเถอะอันนี้ก็เท่มากอันนี้คือสวยอันนี้สวยนะเนี่ยอันนี้เหมือนมันเป็นสกินนะฮะอันนี้ดูใช้ได้นะสวยแต่ว่าก็ปิดหน้าน้องไปเยอะเลยสาวแว่นอันนี้มันต่างกันยังไงเนี่ยแทบไม่ต่าง ต่างกันแค่สีนิดหน่อยจริงอันนี้ก็ดูดีนะเนี่ยลองใช้เป็นอันนี้ดูก็ไม่เร็วนะแต่ว่าที่เหลือเอาไปขายให้หมดตาแว่นดีนะเชื่อสีใช่แต่ว่าเราต้องหาแว่นที่มันสวยด้วยไงเดี๋ยวเราจะลองดูในคัทซีนนะว่าแว่นอันนี้ใส่แล้วจะออกมาเป็นยังไงนะฮะแต่ตอนนี้เราจะไปขายของก่อนขายของแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปให้เนตตี้ใช้งานด้วยนะฮะนี่นะแว่นของเราเป็นแว่นแบบโฮโจเซนเซอย่าหันนี้เนี่ยชอบหันนี้ แล้วไม่ให้เราดูด้วย Tobbs' cave shouldn't be terribly far from here. ไม่รู้แล้วดีแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเราไปขายของก่อนอันนี้มีเควสด้วยนะเนี่ยหรือไปทำเควสนี้ก่อนดีนะแล้วก็ไป
เป็นว่าไปขายของก่อนแล้วกันฮะแล้วก็ไปทำเควสช่วยเหลือน้องบิสกิตคืออะไรก็ไม่รู้อ่านแค่รู้ว่ามีใครก็ไม่รู้จับบิสกิตไปร้านขายของไม่สิก่อนที่เราจะไปช่วยบิสกิตเราต้องซื้อของตรงนี้แล้วก็กลับไปใช้ของให้สัตว์เลี้ยงของเราก่อนนะ Plenty to look at here. ขายของขายหมดขายแล้วเดี๋ยวเราต้องไปซื้อเมล็ดมาโลสวีทยังไม่มีด้วยนะนี่ที่ให้อาหารสัตว์เลี้ยง Nothing like finding just the right thing, is there? กล่องของเล่นสัตว์เลี้ยงส่วนพวกนี้ไม่เอาแล้วนะฮะหม้อปลูกผักอะไรมันเล็กอะมันมีแค่ไม่กี่หม้อใครเขาจะไปใช้ไม่ใช้นี่กล่องของเล่นดีกว่า Nothing like finding just the right thing, is there? แล้วก็ตรงเข้าไปร้านขายเมล็ดมันอยู่ไหนนะมีเควสเลยตรงนี้ด้วย I'll fix him, that charm grinder. ฉันจะจัดการหมอนั่นซะ Sir, is everything all right? How kind of you to ask. The name's Ackley Barnes. No, it is not. I'm plotting a sort of revenge against my ex-business partner, a conniving fiend by the name of Alfred Lawley. He cut me out of our herbology supply business just as we were getting started. Said I was too volatile to work with. I'll show him volatile. That must have been frustrating for you. Yes, it was. Terribly. I'm simply passionate about my work. Supercilious fool. He's passionate about things too, as I intend to remind him by relieving him of his prized possession. A venomous tentacular he's grown from a seedling that was to be the keystone of our business venture. I can't get anywhere near it with Ruth Singer watching me like an augury. Lawley's doing, no doubt. But no one would suspect a student. How would you feel about committing some grand plant larceny? I'm not sure this is something a student should be doing on your behalf. Oh, it's nothing. And he deserves it. Trust me. He'll be in and out of there in no time. Very well. I'll see what I can do. Excellent. I shall be right here. All I ask is that you bring me the venomous tentacular. Remember, I just need that venomous... Hello, Mr. Barnes. I have that venomous tentacular. Wish I could see Lawley's face when he realizes his prized possession is gone. We'll see who's volatile now. Well done. I'll take it off your hands now. Of course. Glad to hand it over, frankly. I shall make an ocean of galleons, and Lawley's business will be sunk. Here's a little something for your next trip to Zonko's. ให้ของเราด้วยให้อะไรอ่ะ To see the look on Lawley's face the next time he wanders down to his cellar. ไม่ใช่นะให้ถุงมือกินน้ำแป๊บจริงๆผ้าคลุมอันนี้มันก็สวยดีนะเนี่ยแต่ว่าเราก็เปลี่ยนได้นะ
เป็นชุดนี้เหมือนเดิมเหมือนชุดนอนดิตอนนี้มาดูดีกว่าว่าจะอัพสกิลอะไรเพิ่มดีนะ อันนี้คือไฟโดนคนข้างๆด้วยก็ดีนะเดี๋ยวดูก่อน Dark Arts ถ้าศัตรูที่โดนสาปจะทำให้ได้เลือดเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยดีเอาเลย Superfly Expertise อันนี้ก็ดีนะ Superfly Mastery มาสตันไปเลยนานๆไปหาเมล็ดร้านขายเมล็ดที่ไหนเนี่ยนี่นะร้านขายเมล็ดนะมีไหมมาโลสวีทน่ะมาโลสวีท if I could get away with it. Oh, it's you! What a pleasant surprise. นี่ฮะเมล็ดสุดท้ายมาโลสวีท Now, you let me know if there's anything else I can help you with. มีของครบอย่างแล้วแหละมั้งใช่ไหมนะ I'm told that last Clement. คอลเลกชันนะฮะพืชผักจริงๆเราก็มีครบอยู่แล้วแหละหรือเปล่า You chasing butterflies all through the forest. นี่ก็วาร์ปกลับไปฮอกวอตส์นะฮะเพื่อที่ว่าจะได้อะไรเนี่ย Back on the path ยังก่อนแล้วกันเพื่อที่ว่าเราจะได้ไปดูแลสัตว์เลี้ยงนะฮะแล้วก็ปลูกมาโลสวีทด้วยเอาไว้ใช้เวลาที่เราจะเข้าไปลองทำ Merlin Trial นะงั้นเราก็จะไปว้าวนี่ของสำคัญกล่องข้าวสัตว์เลี้ยงนี่แน่กล่องของเล่นไปค่อยว่ากันข้าวซะตัวนี้เขากินข้าวเร็วกว่าเพื่อน
แล้วยังไม่ได้หวีขนตัวนี้ยังไม่ได้กินข้าวนี่นะฮะสบายทีนี้ไม่ต้องให้อาหารแล้วสัตว์เลี้ยงเราก็จะกินอาหารเองเรื่อยๆค่ะดีมากตอนนี้ยังเหลือตัวไหนบ้างนะก็เก็บหมดกับทุกตัวแล้วยกเว้นนิฟเฟอร์1ตัวกับมูลคาร์บสีฟ้าตัวนี้หรอใช่เลยแล้วก็นิฟเฟอร์1ตัวอยู่ไหนก็ไม่รู้ตัวนี้หรอก็ไม่ตัวนู้นกินข้าวเสร็จไหมเสร็จใช่ไหมล่ะเราอ่ะนี่ก็ไปอีกที่หนึ่งนะฮะแล้วก็ตั้งโต๊ะข้าวให้พวกนี้เหมือนกันแต่ก่อนหน้านั้นเราจะหวีขนก่อนหวีขนนี่ล่ะหวีขนแล้วก็หวียังมีตัวไหนยังไม่ได้หวีบ้างกินอะไรอ่ะให้เขากินอะไรของเขาอ่ะตัวนี้ให้หยิบขนได้เลยนะไอวิงกินอะไรอ่ะอะไรอ่ะไม่ต้องให้ข้าวก็มีกินเหรออะไรนะเขากินอะไรงงหลบไปนะฮิปโปฟรีฟหลบไปทางนู้นก็ได้นี่นะหม้อข้าวมาแล้วทุกคนกินข้าวนี่คนมาลุมกันเลยนะฮะว่าไงเจ้าฮิปโปโปลิสตัวนี้มันต้องอ่านว่าอะไรนะเทสโตรซิเปาเคลียคือมันเป็นชื่อหรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะและเขาก็บินหนีไป ข้าวสิเนี่ยข้าวนี่ไงข้าวไม่กินค่ะอ๋อตัวนี้ไม่ใช่กินข้าวนะตัวนี้ต้องมีไหนดูซิว่ามันยังมี1ตัวที่ไม่มากินข้าวนะฮะอยู่ไหนอย่าให้ต้องง้อนะไปกินข้าวเร็วๆเลยคนอื่นกินกันหมดแล้วฮะช้าจริงๆอ้าวโวยข้าวให้โอเคนะไปกันแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ต้องเป็นคาถาหยุดนะฮะเอาไว้เวลาที่กับมอนสเตอร์ไม่ใช่มอนสเตอร์สิบีสตัวใหม่ทีนี้เราจะไปช่วยดีกันนะเพื่อนดีกันนะเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะเพิ่มความแข็งแกร่งเสื้อผ้าที่ตัวเองใส่นี้เราไม่มีเฟสเลเวล2เลยเหรอเนี่ย
สนใจไอ้เจ๊ฮ่าคูซิโอเล่นงานแรงขึ้นทำดาเมจใส่ศัตรูที่โดนสาบแรงขึ้นต้องมีขนตัวนี้โซ่ซึ่งไม่มี เดี๋ยวนะแต่ที่ทำได้คือเพิ่มความแข็งแกร่งของเสื้อผ้าไม่มีคนคูเปอร์ไม่มีคนคูเปอร์อีกแล้วโอเคทีนี้เราจะไประหว่างช่วยเดี๋ยวทุกคนนะฮะโอเคมันยังไม่มีอะไรที่เราทำได้นอกจากนั่นแหละไปช่วยเพื่อนดีแล้วก็ทำงานของโปรเฟสเซอร์ชาร์ปนะฮะไปเพื่อนของบีไปที่แผนที่เบอร์แมปว่าไปหมู่บ้านที่ใกล้ที่สุดโอ้ Revelio บ้านนี้มีร้านขายของพอดีMy sincerest gratitude, you brave soul. Thank you for all that you've done for us. ที่ช่วยเหลือพวกเรา Thank you for passing through. เห็นไหมมันไม่มีของให้เราขายหรอก็มีนะนี่ขึ้นไงนะขึ้นติดไลท์ Away, Highway, away! I pressed Ominous regarding Salazar Slytherin's scriptorium. My efforts were in vain. Meet me outside the Slytherin common room. We need to talk. ไม่ว่างมีรังอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยนะมีอะไรนะรังของโอ้เหมือนจะเป็นยูนิคอร์นสาบอะไรเราอ่ะอ้าว No, too harsh. You can't roll me away out of this. Coward! Fight me fairly! ไม่อะไรเราใช่ไปไหนแล้วอ่ะอย่าลงไปติดตรงนั้นได้ไหมยูนิคอร์นมันอยู่ตรงนั้นลงไปนะไปจับยูนิคอร์นกันมันอยู่ตรงนั้นไม่เห็นเรายังไม่เห็นอยู่ตรงนี้ Do cooperate, won't you? อย่าหนีสิลูกว้าตายแล้วนะยูนิคอร์นตัวแรก There. I'm not going to hurt you. ไหนนะ This must be Tob's cave. I suppose I should head inside. เข้าไปข้างในดีกว่ายังไงดีล่ะมันเน้น Confringo! Leviosa! แอลจริงๆนะตอนนี้อยากกลับไป
อยากกลับไปรับคาถาจากเซบาสเตียนนะฮะเซบาสเตียนขอคาถาของนายจะได้หรือมือไร่เดี๋ยวเราค่อยมาเซบาสเตียนอยู่ที่ไหนนะไม่ใช่อันนี้ปะไม่ใช่แต่อันนี้ก็ดีนะก็เป็นเควสที่น่าทำอีกเป็นแบกเควสแล้วก็เป็นไงสรุปสาวแว่นน่ารักไหมแต่แว่นอันนี้มันไม่ได้แว่นอันนี้มันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลยนะฮะก็เลย Really? Stop. I'm trying to be serious for once. Suit yourself. In my team. เขายืนจีบอะไรกันอยู่ตรงนี้ Hi. Can I help you? I believe you can. I'm Sophronia, by the way. And I need help from someone who's at least a 5th year. Are you familiar with Herodiana Byrne? Don't answer that. Of course you're not. No one seems to know of her but me. She's only the single greatest Depulso master of all time. Even taught at Hogwarts, briefly. How interesting. I'm amazed I've never heard of her. It's a travesty she's not more well known. I often read about great witches in my limited free time. There are many. Whilst reading about her, I learned that she built a secret Depulso training room here at Hogwarts. But in typical clever Herodiana fashion, one cannot access it unless one knows Depulso, which of course, 3rd years aren't taught. And you're a 3rd year, so... Quick one, aren't you? According to what I've read, her signature outfit may still be there. I would love to see it. Would you get Herodiana's signature outfit and show it to me? Nice. If you tell me where to go, I'll see what I can do about it. Simply go to the Hall of Herodiana. It's at the base of the Defense Against the Dark Arts Tower. There, you'll find a series of Depulso puzzles concealing pieces of Herodiana's ensemble. Very well. I shall let you know if I find anything. I can't wait. เฮ้ยจุดวาร์ปที่ใกล้ที่สุดนะฮะชุดขาวแว่นดำด้วยอ่ะเป็นไงอ่ะ ชุดขาวแว่นดำด้วยนะฮะ Look for that secret hall Sophronia told me about. It does sound interesting. ใช่จะบอกว่าเราสังเกตนะเมื่อก่อนหน้านี้ที่เราจำไม่ได้ว่าจะตั้งชื่อวิดีโอว่าอะไรนะสังเกตว่าแล้วมันไส้จังเลยพี่เนี่ยนะ เราสังเกตนะว่าในวิดีโอเนี่ยเทียบกันกับตอนที่นั่งเล่นแล้วรู้สึกว่าวิดีโอชัดมากกว่าซึ่งเรารู้สึกว่า Hall of Herodiana. ไม่ใช่ Better go inside and find ไม่ those ใช่สิ puzzles. เราคิดว่าวิธีแก้วิธีเดียวคือมันต้องมีคอม2 เครื่องนั่นแหละแต่ว่าไม่ไหวนะคอม2 เครื่องอะ I want to see if Herodiana Byrne is as good as Sophronia said she was. Revelia. มีอะไรให้เก็บไหมว่ามีของให้เก็บด้วยนะฮะ I see. The switch reset everything. Good to know.สีขาวๆนี่มีประโยชน์นะสีขาวๆแปลว่าปกติถ้าไม่มีสีขาวๆมันจะต้องกระเทบถึงตรงนี้แต่พอมีสีขาวๆมันก็เลยหยุดแค่ตรงสีขาวๆโอ้เพิ่งรู้มีประโยชน์มากเลยเอ๊ะThat wasn't too hard. I wonder what's next. ไหนดูซิว่าต่อไปมีอะไรให้ทำอันนี้ไม่มีสีขาวเอ๊ะมีนะฮะโอเคเราต้องดึงมันออกมา
โดนทับตายoh no ที่นี่ที่ไหนเราคิดว่ามันจะหยุดอยู่ตรงอันขาวๆซะอีกมันไม่หยุดนะฮะโดนทับตายเลยอยากขึ้นไปเก็บของบนนั้นนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันต้องแก้พัซเซิลยังไงนะเพราะงั้นก็ไปเลยดีกว่ามีฟาบI think I'm getting the hang of this now. Just one left. เหลืออันสุดท้ายแล้วโอ้แต่อันนี้เราจะลงไปยังไงอะยังลงไม่ได้เลยRevelio โอ้มันอื่นนะฮะต้องไปทางซ้ายก่อนเอ๊ะไปไม่ได้หรอมันติดเอ๊ะโอ้มันติดจริงๆด้วยนะแล้วก็ไปตรงนั้นก่อนเพื่อที่ว่าเราจะโดดไปตรงนี้ได้เซตแล้วก็เริ่มต้นใหม่เซตดึงมาThat's the last of them. Seems I was a this must be the last piece of Herodiana. เราจะลองใส่ดูกันนะฮะว่าชุดมันเป็นยังไงชุดของเฮโรดิเนียอ่ะไม่มีผ้าคลุมหรอมีแต่ชุดตัวในอ๋อเดี๋ยวนะ ดาร์กอาร์ตโลบเฮ้ยดาร์กอาร์ตโลบเฮโรดิเนียนโลบนะนี่คือที่เราเก็บมาเมื่อกี้ชุดเฮโรดิเนียนใส่เฮ้ยชุดโบราณนะโอ้ดูดีทุกชุดนี่ก็น่ารักแต่ชุดที่ชอบที่สุดคือชุดนอนแต่งตัวเฮ้ยได้อันนี้ก็สวยนะเป็นชุดที่ซิลูเอตสวยมากอันนี้ก็น่ารักดีสาวไฮเลนไม่รู้จะเอาชุดไหนดีเลยมันน่ารักทุกชุดอะชุดนอนเนี่ยแหละดีที่สุดเราเล่นนะเอาน่ารักอยู่หลังมาชุดนี้แล้วกันเป็นสลิทิลินแต่ใส่ชุดแดงใช่นะได้เหรอเหมือนเดิมอะดีสุดแล้วนะฮะ It is remarkable. No wonder Sophronia wanted to see this. วิ่งผิดทางนะ Revelio. ว่าทางออกอยู่ตรงนู้น
Luke and Brattleby must have nearly wet himself when you won every single crossed once battle. เพิ่งเห็นนะว่าชุดนายนี่ดูแบ๊วเหมือนกันนะคอมมิวนิสต์กางเกงครึ่งกางเกงขา3 ส่วนถุงเท้าทำไมนายแต่งตัวแบ๊วขนาดนี้เนี่ยนายเป็นคนแบ๊ว Heard you're defending Hogsmeade against trolls. You know there is such a thing as trying too hard. ไปแล้วนะเจ้าหนุ่มแบ๊วแต่เวลาดูทีนี่คือโคตรดุเลยนะฮะโอมินิสก็เดี๋ยวไอ้ที่มันให้คุยนี่มันคุยกับใครอะบอกไม่ใช่โอมินิสใช่ไหมฮะตรงเนี้ยฮะมีให้คุยกับใครสักคนแต่ว่าดูคนที่ว่ามันอยู่ที่ไหนหรืออะไรอยู่นะItalians and a historian's uniform. It was brilliant solving this. Shop was in a mood. นี่นะอ้าวเอาชุดมาให้ดูแล้ว Sophronia, I solved all the puzzles in the Hall of Herodiana. Incredible! Then you found Herodiana's outfit. May I see it? Of course. Behold. Oh, how grand! You'll look as majestic as Herodiana herself, the greatest Depulso master of all time. You're my second favorite hero. เธอเป็นฮีโร่คนที่2ของฉันเลยนะเหรอนี่นะคะเราจะไปไม่ใช่ซัมมอนเนอร์โคนสิเซบาสเตียนอยู่ไหน In the Shadow of Study นะฮะชื่อเควสแบบว่าเท่มากมาเซบาสเตียนไปกันเถอะใช่ตกใจนะฮะ คืออีกเซมหนึ่งอะเราเล่นเป็นเด็กเด็กเลเวนคอร์นะครับฉะนั้นเราก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมเรามาอยู่ในห้องนั่งเล่นของสลิทรินได้เป็นเพราะว่าตอนนี้เราไม่ใช่เด็กเลเวนคอร์ที่ไม่ได้เห็นมานานกว้างขวางใหญ่โตจำไม่ได้ว่าข้างบนนู้นมีอะไรไปดูกันหน่อยดีกว่าฮะเดี๋ยวนะแล้วเซบาสเตียนรออยู่ที่ไหนเนี่ยข้างบนนี้ดูแล้วก็ไม่มีอะไรโธ่นึกว่าจะมีอะไรเทียบกันกับห้องนั่งเล่นของเลเวนคอร์นะฮะห้องนั่งเล่นเนี้ยดูใหญ่กว่ามากแต่ว่าเลเวนคอร์เนี่ยแต่งสวยนะอันนี้ดูหรูไหนๆเราก็มาถึงหีบแล้วอะเอาเหรียญที่เราเจอใส่ไว้ That's it. I'm making good progress with these tokens. This Daedalian Keys challenge is coming along nicely. หมดแล้วนะฮะยังไม่ถึงครึ่งเลยอะไรนะเซบาสเตียนยังไม่มาอย่างนั้นเลยอย่าเพิ่งปิดสิที่วาร์ปอีกอันอยู่ข้างบนนะไม่ใช่ตรงนี้เพิ่งจะเปิดที่วาร์ปก่อนไหนนะ Revelio ไม่รู้มันอยู่ไหนอ่ะแต่ตรงนี้มีหีบให้เปิดฮะฟังมา500เชียวนะไปกันฮะYou're here. Brilliant. มาแล้วเหรอเยี่ยมเลยใช่ใส่ชุดนอนมาเลยนะเนี่ยเพิ่งลุกมาจากเตียง I received your owl.
What happened with Ominous? I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the Scriptorium's entrance, and Ominous won't tell me. Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. ได้สิ He's เดี๋ยว this ขอ way. เปลี่ยนชุดก่อนนะ รู้สึกว่าผ้าคลุมอันนี้มันดูไม่ค่อยเป็นชุดนอนเท่าไหร่เลยน่ะอ๋อชุดนอน อันนี้หรือเปล่าไม่ใช่ไปกัน เราพร้อมนอนแล้วนะไปทางนี้ Revelio. Keep an eye out. Never know who's watching. Although that hasn't stopped us before. Strictly speaking, it has. We were caught. Damned poltergeist. Such a nuisance. บ่นพีปอยู่นะฮะ ที่ตอนนั้นเราไปบุกห้องสมุดแล้วพีปทำเสียเรื่อง ห้องน้ำนี้มีของ Revelio. น้ำนั้นเรามีของไหม There he is. อ่านเขาอยู่นะ Good luck. โชคดีนะ ขอเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้เลยเหรอ อะไรจะปวดขนาดนี้ แม้แต่ห้องน้ำก็ไม่เข้า What are you doing here? ทำอะไรที่นี่เนี่ย ท่าทางไม่ไว้ใจเราอย่างแรง Hello, Ominous. Do you have a moment? คุยด้วยหน่อย What ดิ is it? What have you and Sebastian been up to now? I พวกเธอวาง owe แผ you น an อะไรกันอี apology, กแล้ว Ominous. I wasn't โทษ honest ทีออ with มิ you นิส before ที่ about ก่อน the หน้านี้โก undercroft. หกนะ Sebastian The did show undercroft. it to me. He wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other fifth years. He didn't think you'd อยาก mind. ให้ฉันมีที่ฝึกใช้ I คาถา suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. นั่นสินะ Don't tell me he's still going on about... What was it? ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ Scriptorium? อะไรนะ He told Scriptorium you เหรอ about that. He บอก did. เธอด้ว We ย were เหรอ talking about our house founder and he mentioned it. Wouldn't say much more, though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is best left untouched. Wait, you've never been inside? Of แต่ออมินิส course คิดว่า not. ไม่ควรไปยุ่ง I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. หายตัวไป No one else ever tried to enter. ฉันเข้าใจนะที่นาย That is a bit ไม่ค่อย unnerving. กล้าเข้าไป I suppose even if it might lead to answers about what happened to your aunt, it does pose a risk. แต่ถ้าได้เข้าไป Aunt ก็จะได้รู้ Noctua นะว่า went down เกิด this อะไรขึ้นกับ path with ป้า good น่ะ intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory. Get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. เราสามารถร่วมมือกันได้นะ I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. จะบอกเรื่องที่รู้ไปเรียกเซบาสเตียนมา I hope we don't regret this. หวังว่าเราจะไม่เสีย Sebastian, ดาย over here. เซบาสเตียนทางนี้ These braziers grant access to the scriptorium. Now you'll share? You wouldn't tell me when I practically ทำไม begged. เล่าแล้วอ่ะทีแรก It wasn't you who told me what I needed to hear. Opening the entrance has something to do with threes. นายโน้มน้าวใจไม่เก่งยังไงล่ะ Three heads are better than one. It's two heads are better than one. And by that logic, three is better than two. Simple mathematics, Ominous. เถียงกันไม่หยุดเลยคู่นี้ Confringo! Something's happening. I hope we're ready for this. ว่าเราจะพร้อมนะ Dark, พร้อมก็ต้อง ominous เข้าเลย corridors. My favorite.
No comment. Come on, that was a good one. หยิบกันอยู่ได้ That's a เร็ว locked เข้า door. You may want to look around. จะพูดไหมเพราะว่าประตูมันล็อกไม่พูดหยิบโน้ตนะฮะฉันต้องแสดงจุดยืนพวกเราไม่จำเป็นต้องใช้ศาสตร์มืดอย่างที่คนในครอบครัวสั่งเมื่อฉันเข้าไปในสคริปโทเรียมได้ฉันจะหาหลักฐานว่ามันมีมากกว่าศาสตร์มืดนะที่เกี่ยวข้องกับซาลาซาร์ สลิธีรินฉันเขียนจดหมายไปหาน้องชายแล้วเขารู้ว่าจะเข้ามาตรงทางเข้าได้ยังไงแล้วก็ข้างในเนี่ยไม่ได้เป็นทางตรงอย่างเดียวนะที่เราจะเข้าไปในสคริปโทเรียมได้มันมีพัซเซิลที่เราต้องแก้หวังว่าน้องชายของฉันจะตามมาเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของรุ่นก่อนหน้าเราด้วยกันน็อกทัวร์ก่อน A journal entry เฮ้ยบันทึกนี่นะ น็อกทัวร์ก่อนเป็นคนเขียนไว้ Ominous. Your family was here. I know. ครอบครัวนาย She นี่ was my aunt. ใช่ป้าฉัน You knew and didn't tell me. นายรู้แต่ไม่บอกฉันนะ The journal mentions many challenges ahead. หนังสือบอกว่าข้างหน้า Why มี I พัซ said เซิล this เยอะ could มาก be dangerous. ถึงบอกไงว่ามัน Aunt อันต Noctua ราย kept my father informed until she vanished. ป้าฉันเขียนหาพ่อฉันจนกระทั่งเธอหายตัวไปเลยมา The rubble formed a relief of a person facing a snake. That must be the voice I hear. ได้ยินเสียงอะไรอ่ะ The voice is. You hear a voice? It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. I can hear and speak to snakes. Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar Slytherin. I wish all Slytherins could talk to snakes. You might not want the ability to speak parcel tongue. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. หวังว่าเธอจะคิดใหม่คิดให้ดีๆนะเฮ้ยฉัน I คิด am having สายตลบ thoughts, แล้ว but I'm still convinced we แต่ should เรา go ยัง ahead. ควรไปต่อนะ It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I ตอน am. ออกจากบ้าน Stand ฉัน back. คิดว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับศาสตร์มืดอีกแล้วแต่ฉันก็ I can't believe ยืน I'm อยู่ที่ doing นี่ this. ไม่อยากเชื่อเลยฉันจะทำแบบนี้ It worked. เฮ้ยได้ผล Ominous, you possess a rare ability ตรงนี้ indeed. นายมีความสามารถพิ Between เศษ the two of you, I'm starting to feel left out. เฮ้ยอะไรเนี่ยสนิทกันเกินไปแล้วนะ Never mind. เกินไปกันตามสบาย There's no clear way forward. Confringo! Like a maze. Salazar Slytherin most likely wanted this to be difficult to solve. The door we came from, it closed, and there's more than one gate ahead. Then look closely at each gate for clues. ไปอยู่ไหนเนี่ยโอ้นั่นนะครับบันทึกที่2 ซาซาเทรเทเลนสร้างสคริปโทเรียมนี้ไว้ด้านใต้ของฮอกวอตส์ When the door closed, it lit up. ฉันกลัวจะหลงทางในทางเดินนี้จัง ฉันเป็นผู้สืบทอดนะ แต่ว่ารู้สึกเหมือนที่นี่ไม่ค่อยเป็นมิตรเลย แต่ว่าการจุดไฟในโถงเนี่ยช่วยได้นะ ฉันจะไม่ถอดใจ ค่อยๆต่อไปค่อยๆแก้พัซเซิล This ไปเรื่ journal อย entry, it mentions getting lost and being unwelcome. Poor Aunt Noctua. Lumos. ๆอะไรก็ไม่รู้วัวควายแล้วก็เลขตัว A นะฮะไม่เดี๋ยวเอาตรงนี้วงกลมกับDial requires focus. Aunt Noctua said the same. It may take practice to solve it. Matching the symbols did open it. I was about to do that myself. You got to it first.
Nice work. Confringo. แล้วก็เฮ้ยวันที่3ฉันใช้ที่เปิดรหัสผิดงูมันกัดหน้าฉันเหมือนงูจริงเลยแต่ฉันต้องหาทางไปต่อเพื่อครอบครัวเราไม่ควรจะบังคับให้เด็กทำตามธรรมเนียมเก่าๆของเราคริปโทเรียมเนี่ยต้องบอกฉันได้แน่ๆว่าตำนานของเรามันมี Ominous. ธรรมเนียมของเรามีอะไร Your มากกว่า aunt นี้ wanted to change your family's traditions. She did, and she was my favorite person in the world for it. แล้วก็เมื่อกี้อะไรนะวัวกับตัว A ไม่ใช่ Another welcoming sword, wasn't วัว it? อยู่ไหนวัวอ่ะงูกัดหน้า Getting more difficult, but we've made it this far. Don't give up. แปลว่าอันนี้เป็นอาจจะเป็นของอีกประตูหนึ่งนะคะโอเคเอาหัวเลยอันนี้เป็นอะไรนะ Lumos. วัวกับตัว A จริงๆเมื่อกี้ก็ถูกแล้วนะแต่ว่าบังเอิญว่ามันงูพูดไม่หยุดเลยนะนี่นะเป็นวัวกับตัว A Another game. ก็วัว Seems Slytherin like to play games. Must run in the family. Look in a mirror, Sebastian. That sounded promising. Another dial solved. ใครได้อีกอันนึงแล้ว Nice เก่ง work. มากนี่ล่ะเรารู้ว่าเราเก่งแล้วก็ตรงนี้ทำไม We've got more to solve ahead. Search Lumos. each corridor. It may not be obvious which leads where. นี่นะปลากับตัว A ต้องย้อนกลับไปตรงนู้นเลยไกลมากปลากับตัว A ใหญ่ปลากับ A ใหญ่เฮ้ยนี่ไง Excellent work. We're another step closer to the scriptorium. เยี่ยมมากเราใกล้ถึงสคริปโทเรียมแล้ว I spotted something ahead. Looks troubling. This ข้างหน้า whole เหมือนจะมี place อะไร is บางอ troubling, ย่าง but for my aunt's sake, we cannot stop now. แต่ดูน่าจะเป็นปัญหาใหญ่เลย The gate! ประตูนี่ I think we're locked in. อ้าวเราโดนล็อก Again. อ้าว Then Salazar Papa, Slytherin is not yet finished with us. ซาลาซาสลิทลินยังล้อเล่นกับเราไม่จบอีกหรอเดี๋ยวนะเราเจอโน้ตบุ๊กด้วยก่อนหมดวางแล้วฉันถูกขังไว้ในนี้ฉันได้ยินเสียงกรีดร้องแล้วก็เห็นใบหน้าที่โดนทรมานวิธีเดียวก็คือต้องใช้คำสาปนั้นฉันอยากจะไล่คำสาปนะแต่ว่าไม่มีใครให้ไล่คำสาปใส่เลยสลิทลินเนี่ยโหดมากครั้งสุดท้ายที่ส่งจดหมายไปหาน้องชายฉันชวนให้เขามาที่นี่แต่ถ้าเขามาหาฉันคนเดียวเขาคงจะต้องตายเหมือนฉันถึงแม้ว่าความเห็นเราจะต่างกันแต่ฉันก็ไม่ได้หวังประสงค์ร้ายกับเขานะฉันแค่หวังว่าเราจะจากกันดีกว่านี้ Ominous. A skeleton. โครงกระดูก And Noctua's last journal entry. แล้วก็เจอนอกสุดท้าย She mentions มัน being มีอัน trapped ตรงนู้นที่เรา here, ไม่ได้เก็บอะ blocked by an unforgivable curse. เธอบอกว่าไปไม่ได้ถ้าไม่ใช้ This is คำ where สา she ป died. จะตายที่นี่ This is เหรอ where we'll die. เราจะตาย I ที่ shouldn't นี่ have กันหม listened ด to either of you. ฉันไม่น่าฟังพวกนายเลย I'm truly sorry What about your doing aunt. But I know what to do. ฉันรู้ว่าเราต้องทำอะไร It's going to be difficult. มันคงไม่ง่าย You said you know what to นายรู้ do. ว่าต้องทำอะไร Tortured faces on the door and crucios หน้ากรีดร้อง etched บน into ป the ระตู stone. แล้วก็คำว่าครูชิ My โอนะ guess is if we cast the เราต้อง Cruciatus ใช้ curse, คำสาปครู the ชิ door โอ will ตรงนี้ open. ประตูถึงจะเปิด That's why Noctua died. นกชัว She ถึ had ง no one ตาย to เพ cast ราะ the เธอ curse ไม่ on. มีคนให้สาป Ominous has the most experience with this. He Ominous. should cast it. เออ You seem to be in Ominous's favor. Will you ask him about this? มินิสรู้วิธีไล่คาถานี้ไปถามเขาให้หน่อยได้ไหมได้สิ He does seem a bit cross with you. เขาดูหงุดหงิด I'll กับ speak นาย with นิด him. หน่อยนะตอนนี้ Good. เดี๋ยวฉันคุยเอง Work your magic, so to speak.
ไปคุยกับเขาซะ Wish we แว่น had ดำ some แล้วมันมองไม่เห็นตาเลยอะไม่เอาเปลี่ยนแว่นดีกว่านะเปลี่ยนเป็นแว่นนี้แว่นแบบแฮร์รี่พอตเตอร์ อันนี้ก็แปลกดีแว่นแบบคุณครูมองลอดแว่นนี่ดีไหมอ่ะแว่นคุณครูมองลอดแว่นพี่แต่นี่ก็นี่แล้วกันไปคุยกับ All of this could have been avoided. เฮ้ยนั่นเราไม่เข้ามาเราก็ไม่ต้องเจอกับเรื่องแบบนี้แล้วออมินิสคุยกับฉันหน่อย I hadn't imagined we'd end up trapped ฉัน like ไม่นึ this. กว่าเราจะโดน Salazar Slytherin did. He's to blame for many unimaginable things. I overheard you and Sebastian, and I won't do it. The Cruciatus curse is pure torture, I would know. Sebastian told me a little of what happened when you were young. Sounds as if you had no choice. Should have known he would have told you. And one always has a choice. I'm as guilty as the worst of my family. Unforgivable curses won't work unless you really mean them. I had to want to cause pain, and for that I shall never forgive myself. That spells the reason I have no family left. You and Sebastian will need to sort out another solution. ต้องหาทางอื่นแล้วแหละฉันไม่ช่วย If you cast Crucio, you will regret it เธอใช้ forever. Crucio เธอจะเสียใจไปตลอดกาล What do we do now? Ominous is not going to cast the Cruciatus curse again. Ridiculous. บ้า As นะ if dying in here is a มัน better จะยอม option ตาย than ที่ casting นี่ a เลยหรือ damn ไง spell. ไม่ยอมสาบ It's up to ก็เหลือ us. แค่เราแล้วฉันจะ I can teach you สอน Crucio, ครูชิโอให้ or ได้ I can cast it on you. Wait, หรือว่า you ฉัน didn't จะ say you knew สาบ how เธ to อก็ได้ cast Crucio. Because I'm not sure สา I บเป็นด้วย do. เหรอ Ominous ฉัน knows ก็ไม่แน่ใจว่า that, สาบ yet เป็น he's หรือเป left ล่า us no choice. I don't yearn to follow in Ominous ก็ nocturnal รู้ Hogwarts footsteps. I think I can cast it if I แต่ have เขา to. ไม่ยอมช่วยเรา ฉันสามารถสาบได้นะฉันต้องสาบอันแรกสาบเลยฉันไม่อยากเรียนรู้คาถานี้อยากรู้อันที่สองฉันอยากได้คำสาบนะแต่นายสาบฉันแล้วกันอันที่สามถามมันมาเลยเดี๋ยวฉันสาบนายเองเอาอะไรดี เซบาสเตียนก็อยากจะบอกนะว่านายต้องรู้นะนายจะไปเนี่ยมันแต่อันแรกก็ไม่เอาแน่นอนฮะเราอยากได้คาถาคูชิโอนะเราจะสาบเขาหรือเขาจะสาบเราดีI want to learn the curse, and I think it's best if I cast it on you. Very well, if that's what you want. To perform the spell, raise your wand, point it at me, and firmly declare Crucio. Hold on as long as you can. เซบาสเตียนนายต้องรู้ถึงความทรมาน อีกอันเราเลือกที่จะไม่สาบเซบาสเตียนนะ Ready? พร้อมไหม I'm ready. พร้อมแล้ว เป็นไรเปล่าเป็นไรไหมเพื่อนไหวไหม Are you all right? นายเป็นไรเปล่าโอ้ I would have done เจ็บ anything มาก to make it stop. But I'll survive. แต่ฉันไม่เป็นไร Let's keep moving. แปลกดีนะฮะ We made it. คือถ้าเกิดว่าเราให้เขาสาบ We found เราจะ Salazar ไม่มีการพูดถึงเลยว่า Slytherin's ความรู้สึกของการโดนสาบ I can't believe we're here. มีแต่เราต้องสาบเซบาสเตียน
เราถึงจะได้รู้ว่าความรู้สึกของการโดนสาปเป็นยังไงแน่นอนว่าเราจะใส่ลงไปRevelio. Sebastian, ominous. There's a book just here. You found something. คาถาของ You two go ahead. Let me know what's in it. พ I'll วกนาย wander ดูเลย around a bit. ฉันจะเดินเล่นหน่อยไหนขอดูหน่อยได้ไหมหนังสือที่เจอน่ะได้สิแป๊บนึงนะขอเก็บของก่อนที่จะไม่ได้เก็บนี่นะบันทึกเราคงจะเราคงจะอยู่ด้วยกันต่อไปไม่ได้แล้วล่ะฉันโน้มน้าวพวกนั้นไม่ได้เลยทีแรกน่ะฉันหวังว่ากอตริกอะจะเห็นด้วยกับฉันซะอีกฉันนึกว่าเขาจะเห็นด้วยว่านักเรียนน่ะควรเป็นเชื้อสายบริสุทธิ์แต่เขาน่ะดันไปหลงเชื่อว่าพวกมักเกิลที่เกิดมามีเวทมนต์เนี่ยมีความสามารถมากพอๆกับเลือดบริสุทธิ์แถมพอไปพูดเรื่องนี้ให้เขาฟังเขาก็โกรธมากด้วยฉันเบื่อเรื่องนี้มากแล้วก็คนมองเด็กๆเลือดสีโคลนที่เดินไปเดินมาไม่ได้ฉันคงจะต้องไปจากที่นี่แล้วฉันจะทิ้งสัตว์ร้ายตัวหนึ่งไว้ในห้องจนกระทั่งมีคนที่ มีความเห็นเหมือนฉันผู้สืบทอดที่จะมากำจัดพวกเลือดสีโคลนแล้วก็นำไปสู่แฮร์รี่พอตเตอร์ห้องแห่งความลับนะฮะแล้วก็บาซิลิส What do you think? Looks like a spell book of some kind. ดูเป็นหนังสือคาถา This นะ is incredible. เยี่ยม A ไปเลย Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his aunt and what she found. What will you do with Slytherin's spellbook? What I do with every book. นายจะทำอะไรกับหนังสือเล่มนี้ก็อ่านนะสิ Having professors as parents ingrained that habit early on. อ๋อมี But I พ่อ can do แม่ that เป็นศาส later. ตราจารย์นะฮะ For now, I say we explore this room. แต่เดี๋ยวเราค่อยอ่านนะ It's ดูห้องนี้ก่อนดี breathtaking. กว่ามันสวยมากเลยรู้สึกไม่ค่อยดีเลย เราควรรีบออกไปกัน I เถอะ don't want ข to อร้อง leave, but I owe you, both of you. ฉันยังไม่อยากไปนะแต่ Without ว่า both ฉัน of ติด you, นี่พวกนายทั้ง we'd คู่ never have made it this far. ถ้าไม่มีพวกนายคงเข้ามาไม่ We ได้ could have died. เราอาจ We จะ must ตายก็ swear ได้นะ never to do this again. เราต้องไม่ทำแบบนี้อีกนี่นะฮะออมมินิสใช้คาถามองทาง ส่วนเราก็ใช้คาถามองทางเหมือนกันแต่เป็นคาถาเปิดไฟไหนมีใครจะบอกไหมว่าทางออกอยู่ไหนฉันเจอทางออก Best แล้ว news I've heard all day. ข่าวดีมากได้ออกสักทีมาสลิทรินดังเจียนOminous. Ominous. About your aunt. เรื่องป้านาย Please, Sebastian. บาเตียนอย่าพูดถึ I งเลย meant what I said before. We บอกแล้วไงว่า swear right now never to engage in anything to do with dark magic สา again. บานเดี๋ยวนี้เลยนะว่าอย่าไปยุ่งกับ Understood. มนต์ดำอีก I'm truly sorry about your aunt, เข้าใจแล้ Ominous. วขอโทษเรื่องป้าเสียใจเรื่องป้าด้วยนะออมินิส I suppose after all this I am grateful to แต่ know อ what ย่างน้อย happened ฉัน to ก็ her. ดีใจนะที่ได้รู้ว่าเกิดอะไร Thank ขึ้น you. กับป้าขอบคุณนะแล้วก็แยกกันไปคนละทางเหมือนเราทะเลาะกันอะอะไรเนี่ย อ๋อที่เรายังเข้าไปได้อีกนะคะถ้าเราอยากเข้าแต่ว่าเราไม่เข้าเราจะไปช่วยเพื่อนของดีกกันดีกว่าเวสเพื่อนของดีกแล้วก็แมปแมปช่วยเพื่อนของดีกกันนี่มัน4 ทุ่มแล้วนี่นะ2 ชั่วโมงแล้วนะฮะงั้นเดี๋ยวช่วยเพื่อนดิ๊กเนี่ยเก็บไว้คราวหน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวขอดูแล้วก็ขายของก่อนวันนี้ก็
ฝากถึงคนดูนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ถ้ามีข้อเสนอแนะหรืออยากคุยเล่นก็ทิ้งข้อความไว้ได้ในช่องคอมเมนต์นะฮะอย่าทิ้งไว้ในพูดเหมือนเดิมอะพูดเหมือนเดิมทุกรอบแหละ อย่าทิ้งไว้ในช่องแชทนะช่องแชทเราไม่เห็นนะฮะเราจะเห็นก็แค่ตอนที่กำลังสตรีมอยู่แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่เห็นแล้วก็โอเควันนี้ก็ขอบคุณที่มาดูนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้เราว่าจะหยุดสักวันหนึ่งเนาะเจอกันอีกทีวันพฤหัสนะฮะเจอกันพรุ่งนี้ที่ทวิตพรุ่งนี้หยุดฮะ พรุ่งนี้ขอพักวันหนึ่งพรุ่งนี้พักวันหนึ่งแล้วเจอกันอีกทีวันพฤหัสนะฮะวันพฤหัสทางทวิช2 ทุ่มก็พรุ่งนี้หยุดสตรีมก็จริงแต่ว่าวิดีโอก็ยังมีอัพอยู่เรื่อยๆนะทาง YouTube นะฮะก็ไว้เจอกันวันพฤหัสนะฮะวันมะรืนทางทวิช2 ทุ่มสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะฮะทุกคน Slime out